กระต่ายตัวหนึ่งพยายามเล่นออร์แกนในโบสถ์ขณะที่อัศวินรายหนึ่งสู้กับหอยทากยักษ์และชายเปลือยคนหนึ่งเป่าแตรทรัมเป็ตด้วยบั้นท้ายของตนภาพแปลกๆเหล่านี้ที่วาดและระบายสีด้วยแปรงหางกระรอกลงบนกระดาษหนังแกะหรือกระดาษหนังอื่นๆโดยพระชีและช่างฝีมือในเมืองเป็นที่นิยมมากในบรรดาหนังสือระดับที่ได้รางวัลในยุคกลางภาพวาดเหล่านี้มักบอกเล่าเรื่องราวที่2ที่มีความสมบูรณ์สนุกสนานไม่ต่างกับตัวบทที่เขียนขึ้นในหนังสือภาพบางภาพปรากฏอยู่ในหนังสือที่มีภาพประกอบหลายประเภทแต่มักเน้นที่เนื้อหาด้านศาสนาของหนังสือที่มีภาพเหล่านั้นอยู่ตัวอย่างเช่นเม่นตัวหนึ่งที่หยิบผลไม้ออกจากน้ำของตนอาจแสดงถึงปีศาจที่ขโมยผลแห่งศรัทธาหรือองค์พระคริสต์ที่รับเอาบาปออกจากมนุษยชาติเรื่องเล่าจากยุคกลางกล่าวว่านายพรานจะสามารถจับม้ายูนิคอร์นได้ก็ต่อเมื่อม้ายูนิคอร์นได้วางเขาของมันบนตักของหญิงพรหมจรรย์ม้ายูนิคอร์นอาจเป็นสัญลักษณ์ของความล่อลวงทางเพศหรือพระคริสต์ที่ถูกศัตรูจับกุมในขณะเดียวกันกระต่ายอาจหมายถึงความมีกิเลสของมนุษย์ซึ่งอาจพยายามชดใช้บาปของตนเองโดยพยายามเล่นดนตรีอันศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าจะล้มเหลวก็ตามการอ้างอิงทั้งหมดเหล่านี้เป็นที่คุ้นเคยดีสำหรับชาวยุโรปในยุคกลางจากศิลปะรูปแบบอื่นๆและธรรมเนียมการเล่าเรื่องจากปากต่อปากแม้ภาพบางส่วนอาจมีความลี้ลับหลายศตวรรษทุกวันนี้ไม่มีผู้ใดสามารถกล่าวได้อย่างมั่นใจว่าแรงจูงใจสำหรับภาพอัศวินที่ต่อสู้กับหอยทากหมายถึงสิ่งใดหรือเหตุใดอัศวินมักดูเหมือนว่าพ่ายแพ้ในการสู้รบเสมอหอยทากอาจเป็นสัญลักษณ์ของความตายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ซึ่งสามารถเอาชนะแม้กระทั่งอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดหรืออาจหมายถึงความถ่อมตนและอัศวินจำเป็นต้องกำราบอัตตาของตนบรรดาหนังสือที่มีภาพประกอบเหล่านี้ล้วนเป็นสำเนาเอกสารด้านศาสนาหรือบทความคลาสสิกและผู้ผลิตหนังสือได้รวมแนวคิดและความรู้สึกของตนเข้าในภาพประกอบเหล่านี้ตัวอย่างเช่นชายที่เป่าแตรด้วยบั้นท้ายอาจเป็นการแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยหรืออาจจะมีความเสียดสีอยู่ด้วยถึงการกระทำที่บรรยายในตัวบทภาพประกอบยังอาจนำไปใช้วิจารณ์ทางการเมืองเชิงล้มล้างข้อความใน Smithfield Decretals กล่าวถึงรายละเอียดของกฎหมายของศาสนาจักรและบทลงโทษของการละเมิดกฎแต่ส่วนเล็กๆน้อยๆแสดงให้เห็นภาพสุนัขจิ้งจอกถูกห่านนำไปแขวนเป็นการพาดพิงที่เป็นไปได้ว่าประชาชนทั่วไปหันมาต่อต้านผู้กดขี่ที่มีอำนาจของพวกเขาในหนังสือโครนิก้ามาโจราแมทธิว แพริสได้สรุปเหตุการณ์ในวันหนึ่งของเขาซึ่งเจ้าชายกริฟฟินแห่งเวลส์ตกลงมาสิ้นพระชนม์จากหอคอยแห่งลอนดอนจากที่แพริสเขียนบางคนเชื่อว่าเจ้าชายร่วงลงมาเองแต่บางคนก็เชื่อว่าเจ้าชายถูกผลักลงมาเขาได้ใส่แนวคิดตนเองเข้าไปในส่วนเล็กๆน้อยๆซึ่งแสดงว่าเจ้าชายตกลงมาสิ้นพระชนม์ในขณะที่พยายามหนีลงทางเชือกซึ่งทำจากผ้าปูที่นอนส่วนเล็กๆน้อยๆบางตอนบอกเรื่องราวที่มีลักษณะความเป็นส่วนตัวมากกว่า The Luttrell Psalter ซึ่งเป็นหนังสือเพลงสดุดีและคำสวดที่จัดทำโดยเซอร์เจฟฟรีย์ ลูเทรลแสดงภาพหญิงสาวคนหนึ่งกำลังหวีผมของเธอในขณะที่ชายหนุ่มจับนกด้วยตะข่ายผมที่ถูกโกนบนศีรษะของเขากำลังงอกขึ้นซึ่งชี้ให้เห็นว่าเขาเป็นนักบวชที่ปฏิเสธหน้าที่ของตนภาพนี้แสดงถึงเหตุการณ์ของครอบครัวที่นักบวชหนุ่มหนีไปกับลูกสาวของเซอร์เจฟฟรีย์ที่ชื่ออลิซาเบธผู้ให้คำแนะนำทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลของครอบครัวมีแนวโน้มที่จะวาดภาพดังกล่าวลงในหนังสือเพื่อเตือนลูกค้าถึงความล้มเหลวของพวกเขาและกระตุ้นให้พัฒนาด้านจิตวิญญาณศิลปินบางรายอาจวาดกระทั่งตนเองเข้าไปในหนังสือภาพในตอนเปิดงานสะสมของคริสตินเดอพิสารเป็นภาพของเดอพิสารถวายหนังสือแด่องค์ราชินีแห่งประเทศฝรั่งเศสราชินีทรงพอพระทัยอย่างยิ่งต่องานก่อนหน้าของเดอพิสารจนกระทั่งทรงสั่งให้จัดทำฉบับหนึ่งของพระองค์เองพระราชินูปถัมภ์ดังกล่าวช่วยให้เธอตั้งโรงพิมพ์ของตนเองได้ในกรุงปารีสธรรมเนียมการวาดภาพประกอบหนังสือคงอยู่เป็นเวลาหลายพันปีหนังสือถูกผลิตขึ้นโดยบุคคลหรือคณะทำงานซึ่งใช้ตามวัตถุประสงค์มากมายเช่นเพื่อช่วยในการสวดภาวนาส่วนตัวหนังสือสำหรับศาสนาจักรหนังสือเรียนและเครื่องรางสำหรับพกติดตัวเมื่อไปรบจากวัตถุประสงค์หลากหลายดังกล่าวภาพวาดที่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จึงเป็นหน้าต่างส่องเข้าไปในจิตใจของศิลปินในยุคกลางได้หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้